การแรกเลยเนี่ยดิฉันจะขอเชิญคุณเอมิลี่ประดิษฐ์จิตนะคะคุณเอมิลี่เป็นผู้อำนวยการศูนย์มูลนิธิมานุษยะค่ะนะคะคุณเอมิลี่จะมาปาฐกถาเปิดงานให้เราเข้าใจนะคะเรื่องกลไกการรายงานสิทธิมนุษยชนนานาชาติกับการเข้าถึงบริการการทำแท้งที่ปลอดภัยนะคะค่ะเชิญคุณเอมิลี่ค่ะขอบคุณค่ะฉันคิดที่ว่ามาเชิญมูลนิธิมนุษยะที่ว่ามาพูดมาอธิบายเรื่องกฎหมายทั้งประเทศ implement อยู่ภาษาอยู่ประเทศไทยอะไรแล้วก็ขอบคุณค่ะคุณนราชยาจิตทำงานนำมนุษยฟาวเดชั่นเหมือนกันที่ว่ามาซอยแปลภาษาไทย so we gonna as Achan Kitia explained, we are working on the Universal Periodic Review, but there are many other international obligations that Thailand has to respect that actually include the right to self-abortion, and that's what we're gonna present today. ค่ะตามที่ท่านอาจารย์กิติยาได้อธิบายไปแล้วนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยมีพันธกรณีผูกพันกับกระบวนการทบทวนสถานการณ์สิทธิมนุษยชนที่เรียกว่า UPR แต่จริงๆแล้วมีกฎหมายระหว่างประเทศหลายฉบับที่ประเทศไทยนะคะรัฐบาลไทยมีพันธกรณีผูกพันต่อนั่นรวมถึงเรื่องของกรณีการเข้าถึงการทำแท้งที่ปลอดภัยด้วยค่ะ So first, I'm just going to explain quickly what is the Manusaya Foundation. So Manusaya Foundation works mainly on community empowerment to improve access to justice and bring about justice in countries. And we work towards engaging, mobilizing, and empowering communities, build the capacity on how to use international instruments to implement it on the ground. So we really focus on communities and for people to be able to use international obligations, implement them on the ground to hold the government accountable on the international obligations. ก็อยากจะกล่าวถึงมูลนิธิมนุษยสักเล็กน้อยนะคะเราก็เป็นองค์กรที่จดทะเบียนเป็นมูลนิธิแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนค่ะการพัฒนาศักยภาพให้ชุมชนสามารถที่จะขับเคลื่อนงานรณรงค์เชิงนโยบายที่เกี่ยวข้องกับพันธกรณีระหว่างประเทศค่ะสามารถที่จะทำให้ชุมชนหรือว่าคนทำงานเคลื่อนไหวสามารถที่จะทำให้รัฐบาลเนี่ยมีความรับผิดชอบอย่างจริงจังต่อพันธกรณีหรือกฎหมายระหว่างประเทศที่รัฐบาลมีอยู่ค่ะในทุกๆประเด็นเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนค่ะ And so we have been very lucky to be working with women's groups, with Tamtang group, with a network of women's rights advocates who advocated and lobbied strongly to have self-abortion included in the work at the international level. แล้วก็หนึ่งในเครือข่ายที่เราทำงานด้วยนะคะเป็นเครือข่ายกันคนทำงานเรื่องประเด็นสิทธิผู้หญิงแล้วก็สิทธิอนามัยเจริญพันธุ์รวมถึงเรื่องของการเข้าถึงการทำแท้งที่ปลอดภัยโดยใช้เครื่องมือซึ่งเป็นกลไกระหว่างประเทศเนี่ยนะคะ So now let's go directly into the issue. So why we are here today is because we are here to talk about self-abortion and to see whether the practice in Thailand is in line with international obligations. ก็วันนี้ก็จะเข้าสู่ประเด็นสำคัญที่เราจะพูดถึงนะคะว่าทำไมเราต้องมาคุยกันเรื่องการทำแท้งที่ปลอดภัยค่ะ And so the issue in Thailand is that abortions are generally illegal, and it causes many women desiring abortion resort to undergoing unsafe abortions. ประเด็นก็คือว่าการทำแท้งโดยภาพรวมของประเทศไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายค่ะมันเป็นการผลักภาระแล้วก็กดดันให้ผู้หญิงที่มีประเด็นเรื่องของการท้องไม่พร้อมเนี่ยต้องเข้าถึงการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัยค่ะเหมือนการทำแท้งใต้ดินอะไรแบบนี้ And so as we all know, the Criminal Code of Thailand criminalize abortion under Articles 301 to 305 with specific conditions under Article 305, which would allow for abortions. เราก็จะมีหลักกฎหมายภาพรวมนะคะคือประมวลกฎหมายอาญามาตรา301แล้วก็305ค่ะที่พูดถึงเรื่องของโทษของการเข้าถึงการทำแท้งที่แล้วก็เงื่อนไขอะไรบ้างที่สามารถที่จะทำให้เราสามารถเข้าถึงการทำแท้งได้ค่ะ So the fact that in Thailand abortion is illegal, it's actually a crime under the criminal code, and that it can be undergone only under specific conditions by your medical practitioner, only if it's necessary for women's health, and if a woman is pregnant as a result of criminal offense. The main question is, are those articles in the Criminal Penal Code of Thailand in line with international obligations of Thailand? ก็โดยภาพรวมก็คือกฎหมายจะ
ห้ามการทำแท้งใช่ไหมคะยกเว้นในเรื่องของการทำแท้งที่เกิดการตั้งครรภ์ที่เกิดจากเงื่อนไขทางด้านสุขภาพค่ะแล้วก็เงื่อนไขเกี่ยวกับเรื่องของการถูกกระทำความรุนแรงทางเพศเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เงื่อนไขตรงนี้มันถูกสร้างขึ้นมาหรือตราเป็นกฎหมายขึ้นมาเพื่อที่จะให้นำเอาเรื่องหลักการสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศเนี่ยมาใช้ So what is the international legal framework? What are the international obligations of Thailand when it comes to safe abortion? As we know, as a member of the United Nations, Thailand has the responsibility to, one, respect human rights and all the international legally binding human rights treaties Thailand has ratified and is party to. And two, Thailand has the obligation to implement all the international obligations it has made on the ground, which means that the national law, the national legislation has to be in line, in compliance with the international obligations made by the government. แล้วก็นอกจากเรื่องกฎหมายภายในประเทศเรายังมีกฎหมายระหว่างประเทศนะคะที่รัฐบาลไทยเนี่ยในฐานะที่เป็นประเทศสมาชิกขององค์การสหประชาชาตินะคะมีผลผูกพันด้วยนะคะข้อแรกก็จะต้องมีรัฐบาลต้องเคารพนะคะหลักการสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศที่รัฐบาลไทยเนี่ยได้ไปมีเป็นภาคีตามอนุสัญญาต่างๆค่ะแล้วก็ข้อที่2คือนอกจากการที่จะต้องเคารพแล้วเนี่ยจะต้องเอาภาคีอนุสัญญาต่างๆที่รัฐบาลเนี่ยไปมีผลผูกพันตามกฎหมายเนี่ยมาบังคับใช้ในระดับพื้นที่ด้วยค่ะ So Thailand is party, so there are 9 international human rights treaties at the UN, and Thailand is party to 7 of them, which means that Thailand has ratified 7 of them. These, so they are showed here: ICCPR, ISCR, CRC. The one that most of you are familiar with is the CEDAW, the one related to the Convention against all discrimination against women. And what is really important to understand is that those treaties are legally binding, which means that the Thai government has to respect those international human rights treaties, and they are legally binding. ถามว่าทำไมต้องมาคุยกันเรื่องนี้เพราะว่าสนธิสัญญาระหว่างประเทศปัจจุบันเนี่ยโดยองค์การสหประชาชาติมีทั้งหมด9ฉบับค่ะแล้วก็รัฐไทยเนี่ยเข้าผูกพันตามอนุสัญญาเป็นภาคีเนี่ยค่ะซึ่งการเป็นภาคีมันมีผลผูกพันทางกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็จะต้องมีความผูกพันในผลของกฎหมายในประเทศไทยด้วยประเทศไทยตอนนี้มีการผูกพันทั้งหมด7ฉบับนะคะแต่ว่าฉบับที่เราคุ้นเคยมากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของCEDAWคืออนุสัญญาว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรีทุกรูปแบบค่ะAnd so here are the most important articles related to women's rights, right to health, reproductive health and family planning in each of the conventions. So if you look at the CEDAW Convention, you can look at the articles 10, 11 to 12 and 14. If you look at the International Conventions on Economic, Social and Cultural Rights, you have to look at the article 10, 12, 1 and 12 too. If you look at the Convention on the Rights of the Child, it also includes articles that could be related to self-abortion, Article 24, and also ICCPR, the Convention on Civil and Political Rights, provides the right to an effective remedy, the prohibition of torture, and as well as the right to private life. That can also be related to self-abortion. ทีนี้เรามาดูกันว่ากฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยค่ะที่รัฐไทยมีผลผูกพันเนี่ยเราจะสามารถดึงเอาประเด็นไหนมาตราไหนเข้ามาเกี่ยวข้องได้บ้างนะคะถ้าเป็นเรื่องของCEDAWอนุสัญญาการขจัดเลิกการเลือกปฏิบัติต่อสตรีทุกรูปแบบเนี่ยค่ะอยากให้ดูที่มาตราที่10 11นะคะ12นะคะตามข้อที่ปรากฏอยู่ที่หน้าสไลด์ค่ะแล้วก็ยังมีเรื่องกติการะหว่างประเทศว่าด้วยเรื่องของเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมนะคะมาตราที่10 12ให้ดูเรื่องของสิทธิเด็กนะคะมาตราที่24ค่ะแล้วก็ประเด็นหนึ่งที่รัฐไทยให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองอะค่ะสามารถที่จะดึงเอาเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสิทธิที่จะมีชีวิตนะคะรอดอย่างปลอดภัยนะคะรวมถึงเรื่องของสิทธิในการที่จะมีสิทธิส่วนบุคคลนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องของการซ้อมทรมานด้วยนะคะเพราะว่าประเด็นการทำแท้งเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการถูกบีบบังคับการบีบบังคับให้ต้องทำแท้งที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยถูกให้ความหมายว่าเป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมทรมานค่ะ So now we're going to look at specific mention to self-abortion at the international level. What is really important to look at is when treaty bodies or when special rapporteurs of the United Nations have talked about self-abortion and what they have said about it. So in 2006,
the CEDAW committee has reviewed Thailand on its obligations related to women's rights. And what the CEDAW committee has said in 2006 is that the lack of insufficient use of contraceptive has led to unsafe abortion in Thailand, which means that because the country did not provide sufficient contraception and did not provide enough sexual education through family planning, it has led to unsafe abortion. So it has been recognized by the CEDAW committee in 2006 and it's specific to Thailand. ประเด็นสำคัญที่เราสามารถจะนำมาใช้ผลักดันเชิงนโยบายนะคะในการเปลี่ยนแปลงกฎหมายก็คือเมื่อประมาณปี 2549 หรือปี 2006 เนี่ยนะคะคณะกรรมการซีดอเนี่ยได้มีข้อสังเกตเชิงสรุปนะคะซึ่งจะมีผลผูกพันทางกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยบอกว่าเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยเข้าถึงการป้องกันการตั้งครรภ์นะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนครอบครัวเนี่ยทำให้ผู้หญิงเนี่ยจะต้องประสบปัญหาเรื่องของการตั้งครรภ์ได้ไม่พร้อมเมื่อเข้าสู่ภาวะการตั้งครรภ์ไม่พร้อมเนี่ยจะผลักดันให้ผู้หญิงเนี่ยต้องเผชิญกับเรื่องของการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัยค่ะ And also, what is really important to consider is that Thailand will be reviewed by the CEDAW committee this year in July 2017. And so right now it's the time for women's rights group to send information to the CEDAW committee to inform the human rights situation related to women's rights in Thailand. So it's a huge opportunity for women's rights advocate and women's rights group to send information related to unsafe abortion in Thailand if you would like the CEDAW committee to make more recommendations to Thailand to tackle the issue. แล้วก็ปีนี้นะคะในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะจะเป็นครบรอบการทบทวนสถานการณ์การเลือกปฏิบัตินะคะที่เกี่ยวกับอนุสัญญาของซีดอนะคะซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากแล้วก็เป็นโอกาสที่ใหญ่มากนะคะถ้าเกิดว่าเครือข่ายเนี่ยสนใจที่จะผลักดันประเด็นเรื่องของการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของเงื่อนไขที่คณะกรรมการจะมีการทบทวนสถานการณ์ซึ่งกรรมการก็จะมีคำถามตรงไปยังรัฐบาลพูดถึงเรื่องของการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัยส่งผลให้ผู้หญิงต้องประสบปัญหาเรื่องความรุนแรงทางด้านสุขภาพอย่างนี้เป็นต้นค่ะ So another recommendation, which this one is very specific, is from the Special Rapporteur on the Right to Health, and it was made in 2011. So in 2011, the Special Rapporteur on the Right to Health stated that criminal laws penalizing and restricting induced abortion were example of obstacles, barriers to the realization of women's right to health and must be eliminated. So he was really clear. Any legislation or criminal laws that do not allow for safe abortion have to be eliminated. แล้วก็ในปี 2011 นะคะเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วค่ะมีอีกหนึ่งกลไกหนึ่งขององค์การสหประชาชาติก็คือกลไกว่าด้วยเรื่องของผู้เชี่ยวชาญพิเศษแห่งองค์การสหประชาชาติว่าด้วยเรื่องของสิทธิด้านสุขภาพนะคะท่านก็ได้มีคำวินิจฉัยที่ชัดเจนมากว่าการที่รัฐบาลเนี่ยยังบังคับใช้กฎหมายอาญาเนี่ยค่ะซึ่งจำกัดการเข้าถึงสิทธิในการทำแท้งเนี่ยในทุกๆเงื่อนไขเนี่ยทำให้ผู้หญิงในประเทศไทยเนี่ยค่ะซึ่งเป็นการที่มีประสบปัญหาเรื่องของการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมเนี่ยต้องถูกบีบบังคับให้เข้าถึงการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัยแล้วการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยเป็นผลปัญหาใหญ่ในการจัดการปัญหาด้านสุขภาพของประเทศเพราะฉะนั้นประเทศไทยจะต้องขจัดนะคะคือต้องยกเลิกนะคะกฎหมายอาญาที่เป็นเงื่อนไขทุกกรณีที่ทำให้ผู้หญิงไม่สามารถเข้าถึงการทำแท้งที่ปลอดภัยได้ค่ะ And what is really important to understand with the role of Special Rapporteur is that they assess the human rights situation specific to the issue. So in this case is the Special Rapporteur on the Right to Health. They assess the situation globally and they put the international standards. So whatever they document and they build credible evidence with, when they make recommendations, it becomes an international standard that countries have to follow. ถามว่าทำไมกลไกผู้เชี่ยวชาญพิเศษถึงมีความสำคัญค่ะผู้เชี่ยวชาญพิเศษทำงานกับทุกๆประเทศทั่วโลกนะคะที่เป็นรัฐสมาชิกของสหประชาชาติเนาะเนื่องจากว่าเขามีอำนาจหน้าที่ในการที่จะเอาเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศทุกๆฉบับที่มีอยู่อะค่ะมาปรับกับสถานการณ์ในพื้นที่เมื่อมีการพิจารณาพิเคราะห์แล้วก็วิเคราะห์มาแล้วว่าสถานการณ์ใดๆก็ตามเนี่ยที่มันขัดหรือแย้งต่อกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยจะต้องมีการแก้ไข
การแก้ไขเนี่ยจะออกมาในรูปแบบของข้อเสนอแนะค่ะเพราะฉะนั้นเวลามีข้อเสนอนี้ต่อรัฐบาลไทยค่ะจึงมีผลผูกพันตามกฎหมายรัฐบาลไทยต้องปฏิบัติตาม So in 2006, it was clear that the fact that Thailand does not provide contraceptive at the national level leads to unsafe abortion. In 2011, it's clear that unsafe abortion and barriers to access safe abortion should be eliminated at the national level because it's against the right to health. But most important, it's a recent report by the Special Rapporteur on Torture that clearly says that unsafe abortion is illegal and harsh abortion laws constitute torture. ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราได้นำเอาหลักการที่เป็นกฎหมายระหว่างประเทศว่าจะเป็นซีดอหรือข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการเฉพาะทางหรือผู้ที่ใช้เป็นของการสภาชาตินะคะมาวินิจฉัยเนี่ยเราจะพบว่าเมื่อในปี 2006 เนี่ยก็ได้มีผู้เชี่ยวชาญพิเศษในประเด็นเรื่องของการยุติหรือการห้ามไม่มีการซ้อมทรมานหรือการปฏิบัติต่อมนุษย์ที่เป็นการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยนะคะก็ได้มีคำวินิจฉัยออกมาอีกครั้งหนึ่งค่ะถูกมัดเข้าไปอีกชั้นหนึ่งว่าการที่มีกฎหมายอาญาพูดถึงเรื่องของการห้ามการเข้าถึงการทำแท้งที่ปลอดภัยเนี่ยถือได้ว่าเป็นกฎหมายที่เป็นกฎหมายที่ขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศหรือขัดต่อกฎหมายในภาพรวมทั้งหมดที่ทั่วโลกไม่ควรจะมีแล้วเนี่ยนะคะว่าการเข้าถึงการห้ามไม่มีการเข้าถึงการทำแท้งเนี่ยถือว่าเป็นการซ้อมทรมานและการซ้อมทรมานเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายและไม่สามารถยอมรับได้ค่ะ So when special rapporteurs make recommendations, they are basing the recommendations on credible evidence. So the special rapporteur on torture in 2016 was really clear. He said that unsafe abortion is the third leading cause of maternal health globally. So where access to abortion is restricted by law, maternal mortality increases as women are forced to undergo clandestine abortions in unsafe and unhygienic conditions, which is also the case in Thailand. เขาบอกว่าเวลาพิจารณาข้อเสนอออกเป็นข้อเสนอแนะของผู้เชี่ยวชาญพิเศษองค์การสหประชาชาตินะคะเขาจะทำงานบนหลักฐานที่น่าเชื่อถือเท่านั้นแสดงว่าต้องมีรายงานสถานการณ์จริงและเขาสามารถตรวจสอบได้ว่ามันเกิดขึ้นจริงนะคะแล้วเขาก็บอกว่าโดยหลักฐานที่น่าเชื่อถือนี้โดยเฉพาะประเทศไทยอะค่ะมันอัตราการตายอะค่ะหรือความไม่ปลอดภัยต่อชีวิตของแม่ที่ต้องถูกผลักภาระให้เข้าสู่การทำแท้งที่ไม่ปลอดภัยหรือการทำแท้งใต้ดินเนี่ยพุ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากทำให้รัฐบาลไทยต้องรับภาระในเรื่องของความผูกพันในการต้องรับผิดชอบต่อเรื่องของการดูแลไม่ให้ชีวิตของแม่ทุกคนเนี่ยนะคะที่ตัดสินใจการเข้าถึงการทำแท้งเนี่ยต้องเสียชีวิตหรือต้องประสบอันตรายต่อร่างกายเนี่ยรัฐไทยมีหน้าที่อย่างจริงจังที่จะต้องจัดการต่อปัญหาเหล่านี้เพื่อลดอัตรานะคะตัวเลขที่พุ่งสูงขึ้นของการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัยค่ะ So I think we have enough evidence from the international standards that unsafe abortion is illegal, that it increases maternal health, it's against women's access to health, and it can also constitute an act of torture when it comes to harsh abortion laws. So when it comes to the international standards, it's pretty clear that unsafe abortion is illegal and that women should be granted access to safe abortion. เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นข้อผูกพันของคณะกรรมการซีดอก็ดีนะคะจากคณะกรรมการว่าด้วยผู้เชี่ยวชาญว่าด้วยเรื่องของสิทธิด้านสุขภาพและกระทั่งมาสำทับอันสุดท้ายนะคะจากผู้เชี่ยวชาญพิเศษว่าด้วยเรื่องของการยุติหรือว่าการห้ามไม่ให้มีการซ้อมทรมานเนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ากฎหมายอาญาในประเทศไทยเนี่ยมันผิดกฎหมายซะเองค่ะเพราะมันทำให้ผู้หญิงไม่สามารถเข้าถึงการทำแท้งที่ปลอดภัยได้เมื่อผู้หญิงไม่สามารถเข้าถึงการทำแท้งที่ปลอดภัยได้ส่งผลต่อเรื่องของชีวิตและอันตรายต่อสุขภาพค่ะมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักการกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยสามประเด็นนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะผลักดันต่อในเชิงนโยบายต่อรัฐบาลไทยให้มีการยกเลิกแล้วแก้ไขกฎหมายอาญาที่บังคับให้ผู้หญิงไม่สามารถเข้าถึงการทำแท้งที่ปลอดภัยได้ So the last international instrument that is really important in our work is the Universal Periodic Review. And as Achan said earlier, Thailand has been reviewed last year on all its international human rights obligation and has received 249 recommendations by other UN member states. ค่ะแล้วก็ถ้า
3 กลไกระหว่างประเทศที่พูดไปเบื้องต้นยังไม่พอเนี่ยนะคะเราก็จะมีอีกอันหนึ่งมาสำทับอันสุดท้ายซึ่งเป็นงานสำคัญของมูลนิธิก็คือเรื่องของการใช้กลไก UPR คือกลไกที่เป็นการทบทวนสถานการณ์สิทธิมนุษยชนค่ะซึ่งประเทศไทยก็เข้าสู่กระบวนการทบทวนไปเมื่อวันที่11 พฤษภาคมปีที่แล้วนะคะแล้วก็ประเทศไทยก็ไปรับเอาข้อเสนอแนะหนึ่งขึ้นมานะคะจากประเทศไนจีเรียพูดถึงเรื่องของการลดอันตรายนะคะแล้วก็การที่จะทำให้มีการปรับปรุงเรื่องการสุขภาพในองค์รวมเกี่ยวกับเรื่องของแม่แล้วก็ลดการตายมีจริงๆมีหลายข้อที่รับมานะคะนี่จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราใช้แต่มันจะมีข้อหนึ่งพูดถึงเรื่องการลดอัตราการตายของแม่นะคะที่การลดอัตราการตายของแม่นะคะอันนี้จะเป็นข้อหนึ่งสำคัญค่ะ Yeah. So as Nada said, the Thai government received many recommendations related to women's rights and access to health, but the most important for us, and that's the one that women's rights activists have been used, like Pichampu Pinum, when they work on the UPR process, is the one related to reducing infant mortality and improving maternal health. As we showed earlier, it was really clear from special rapporteur reports that unsafe abortion has led to negative maternal health. It has increased mortality when it comes to maternal health. So by using this recommendation, we really want to use this recommendation to ask the government to decriminalize abortion so that women won't have to undergo unsafe abortion and to legalize safe abortion to improve maternal health and reduce infant mortality. คือจริงๆแล้ว recommendation หรือข้อเสนอแนะที่รัฐบาลรับมานี่มีทั้งหมด249ข้อนะคะอันนี้เป็นหนึ่งในข้อหนึ่งสำคัญแต่ว่ามีข้อนี้เราไม่ได้เอามาโชว์เนี่ยคือเป็นข้อหนึ่งที่ทางกลุ่มทำทางนะคะเครือข่าย Choice เนี่ยได้เลือกใช้ในการผลักดันเชิงนโยบายต่อรัฐบาลก็คือพูดถึงเรื่องการลดอัตราการตายซึ่งการลดอัตราการตายเนี่ยมันผูกพันโดยตรงนะคะกับเรื่องของการเข้าถึงการทำแท้งที่ปลอดภัยซึ่งข้อเสนอแนะ 2-3 ข้อที่เราได้พูดไปเนี่ยค่ะรัฐบาลไทยเนี่ยไปรับมาแล้วนะคะเมื่อรับมาแล้วจะมีผลผูกพันทางด้านกฎหมายระหว่างประเทศเพราะว่าประเทศสมาชิกที่ให้การทบทวนเรื่องของกรณีการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยจะใช้หลักการกฎหมายระหว่างประเทศที่ได้กล่าวมาข้างต้นเนี่ยค่ะในการพิจารณาเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการใช้กระบวนการทบทวนสถานการณ์สิทธิมนุษยชนหรือ UPR เนี่ยมาสำทับเนี่ยทำให้ตอนนี้เหมือนปิดช่องทางทุกๆทางที่รัฐบาลแต่ปฏิเสธการแก้ไขกฎหมายเรื่องการทำแท้ง So even if the recommendation does not mention safe abortion, we know that unsafe abortion is the third leading cause of maternal death globally. So since we have this evidence, we can use this recommendation and ask the Thai government to consider decriminalizing abortion because women need to be able to access safe abortion, which would then decrease the number of maternal deaths related to unsafe abortion. So it's really important to make the link with the Thai government, and the reason why we are using the UPR process is because it's a political process that the Thai government respects it very much compared to other international instruments. ถามว่าทำไมถึงต้องมาคุยเรื่องพวกนี้นะคะแม้ว่าในข้อเสนอแนะตามกฎหมายระหว่างประเทศหรือกระบวนการ UPR เนี่ยไม่ได้พูดตรงๆนะคะว่าอาจจะต้องมีการเข้าถึงการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัยค่ะแต่ว่าเวลาเขาใช้หลักในการพิจารณาเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องแนวปฏิบัตินะคะมีการพูดถึงเรื่องของสิทธิในเรื่องของสุขภาพของคนที่เป็นแม่เนี่ยเขาบอกว่าตัวเลขที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อชีวิตนะคะต่อชีวิตและสุขภาพของแม่เนี่ยอันดับ3เลยสูงสุดอันดับ3คือเรื่องของการตายจากการตั้งครรภ์ค่ะแล้วก็การตายจากการตั้งครรภ์เนี่ยผูกพันโดยตรงส่วนหนึ่งมาจากเรื่องของการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าเราจะพูดในทางตรงหรือในทางอ้อมเนี่ยเมื่อมันเกี่ยวข้องกับกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยมันสามารถที่จะนำเอาหลักการนี้มาบังคับใช้ได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อประเทศไทยมีผลผูกพันในเรื่องของการต้องรับผิดชอบต่อชีวิตของคนที่เป็นแม่เนี่ยส่วนหนึ่งมันมาจากเรื่องของการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัยโดยไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงประเด็นนี้ได้ And so in Thailand, the ministry in charge of monitoring the implementation of the UPR recommendations and other international obligations is the Rights and Liberties Protection Department at the Ministry of Justice. And we are working closely with them to ensure that civil society and communities can be engaged in the implementation phase, can provide the solutions to the government. And so in March of this year, women's groups, it was Pichampu who spoke
on behalf of the women's groups on this issue, and she has presented a set of recommendations and actions that the government should take in order to improve maternal health care by decriminalizing abortion. แล้วก็หน่วยงานสำคัญที่เราทำงานในประเด็นเรื่องของการทบทวนสถานการณ์สิทธิมนุษยชนตามการ UPR เนี่ยก็คือกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนะคะซึ่งมีหน้าที่ผูกพันโดยตรงเนาะซึ่งหน้าที่ของมูลนิธิมนุษยะในการทำงานกับกรมคุ้มครองสิทธิก็คือทำให้ประกันสร้างหลักประกันการมีส่วนร่วมนะคะในเชิงนโยบายนะคะซึ่งที่ผ่านมาเราก็จะมีพี่ชมพู่พี่นุ่มนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของเครือข่ายในการทำงานเรื่องประเด็นท้องไม่พร้อมแล้วก็ทางเรื่องของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อมเนี่ยในการที่จะผลักดันเชิงนโยบายโดยอาศัยกลไกของ UPR ข้อเสนอแนะต่างๆเนี่ยค่ะเข้าไปสู่การผลักดันให้มีการแก้ไขโดยจะต้องมีการทำงานระดมทั้งในเชิงสังคมและก็ในเชิงกฎหมายเพื่อที่จะทำให้สุดท้ายแล้วปลายทางก็คือว่ารัฐบาลไทยจะต้องมีการแก้ไขหรือยกเลิกกฎหมายอาญาที่จำกัดสิทธิ์ในการเข้าถึงการทำหน้าที่ปลอดภัยของผู้หญิงที่เป็นแม่ค่ะ So the issue when we engage with the Thai government is that it's not easy for them to understand why abortion should be legal, because there's the morality, the psychological morality and mentality that come into effect. So it's really important that when we engage with the Thai government to really focus only based on evidence and not take into account the morality or the perception or the prejudices made by society. แต่ว่าดูเหมือนว่าไอ้ผลผูกพันทางกฎหมายของกลไกระหว่างประเทศเนี่ยมันก็มีความน่าเชื่อถือเนาะแต่ว่าทำไมมันถึงยังไม่สามารถที่จะผลักให้รัฐบาลไทยเนี่ยมีความกล้าหาญมากพอที่จะแก้ไขกฎหมายอาญาที่จำกัดสิทธิการเข้าถึงการทำแท้งที่ปลอดภัยเพราะว่าตอนที่ผู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยค่ะให้ข้อเสนอแนะต่างๆมาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะใช้เรื่องของวิธีคิดในเรื่องทางสังคมเข้ามาจับได้เพราะว่าจะต้องพิจารณาบนพื้นฐานของหลักฐานที่น่าเชื่อถือเท่านั้นนะคะแล้วก็กฎหมายฉบับนี้มันผูกพันต่อวิธีคิดในเรื่องของหลักจริยธรรมศีลธรรมอันดีงามของสังคมไทยค่ะซึ่งมันสร้างอคติและการตีตราต่อผู้หญิงที่เป็นแม่ที่ต้องการเข้าถึงการทำงานที่ปลอดภัยค่ะและอคติและการตีตราเนี่ยมันทำให้มันเป็นปัจจัยสำคัญมากที่ขัดขวางกระบวนการแก้ไขกฎหมายหรือยกเลิกกฎหมายในเรื่องของการทำแท้งนะคะ So it's really important to always base our advocacy or any advocacy and lobby work on credible evidence, and we do have enough credible evidence in Thailand and also at the international level. So when we look at the implementation on the ground, and we know that abortion is being criminalized in Thailand, we now know that it's against international obligations made by the country, it's against CEDAW, it's against ISCR, it's against CRC, it's against UPR commitments made by the government, it's against special rapporteurs' recommendations. So we know that the Criminal Code Article 301 to 305 are illegal when it comes to international standards. In terms of scientific evidence, we also have evidence in Thailand that show that unsafe abortion is leading to maternal health. For example, the research done by Kun Chaturachinda in 2014 show a fatality rate of 300 in one cent abortions, compared to 1 in 100,000 deaths for safe abortion in developed countries. So when women are undergoing unsafe abortions, they are three times at higher risk of death. So there is credible evidence coming from Thailand already. ค่ะทีนี้จะพูดถึงว่าถ้ามันมีเรื่องของการต่อสู้เชิงวิธีคิดด้านศีลธรรมเนี่ยเราจะทำยังไงค่ะคุณเมลี่แนะนำว่าเราจะต้องโฟกัสหรือพุ่งเป้าไปที่เรื่องหลักฐานเท่านั้นค่ะหลักฐานที่น่าเชื่อถือถ้าไปในทางกฎหมายเนี่ยหลักฐานที่น่าเชื่อถือก็คือกฎพันธกรณีกฎหมายระหว่างประเทศที่ได้ยกตัวอย่างมาแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นอนุสัญญาว่าด้วยการขจัดการเลิกปฏิบัติต่อสตรีทุกรูปแบบหรือCEDAWอนุสัญญาว่าด้วยเรื่องของสิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเรื่องสิทธิในเรื่องของการที่จะมีชีวิตที่ปลอดภัยรวมถึงเรื่องของข้อเสนอแนะเชิงสรุปจากคณะกรรมการที่เป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษจากองค์การสหประชาชาติอันนี้ชัดเจนนะคะเรียบร้อยแล้วว่ามันมีผลผูกพันเราสามารถที่จะหยิบมาใช้ในการผลักนะคะเรื่องของการแก้ไขกฎหมายภายในประเทศเพราะว่า
กฎหมายภายในประเทศจะต้องผูกพันและเคารพต่อหลักการสิทธิมนุษยชนและกฎหมายระหว่างประเทศที่รัฐไทยแต่มีพันธกรณีไว้แต่ในกรณีหนึ่งถ้าเขาถามเรื่องของหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ล่ะก็ได้มีการทำวิจัยนะคะมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนนะคะโดยคุณจตุรจินดาเนี่ยพูดถึงเรื่องของปัจจัยเสี่ยงต่อการเสียชีวิตของแม่นะคะสูงถึง3 เท่าเมื่อเทียบกับเรื่องของเรื่องของการตั้งครรภ์และความเป็นแม่นะคะถ้าเกิดเข้าถึงเรื่องของการทำแท้งจะไม่สามารถเข้าถึงการทำแท้งที่ปลอดภัยได้จะมีปัจจัยเสี่ยงสูงมากกว่า3 เท่านะคะต่อชีวิตและก็ร่างกายค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักฐานเนี่ยมันมีเพียงพอทั้งในด้านกฎหมายก็มีแล้วนะคะทั้งในด้านเรื่องของตัวเลขทางด้านหลักฐานทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็มีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแทบจะเรียกว่ามันผูกมัดรัฐบาลไทยแล้วว่าที่ไม่สามารถที่จะปฏิเสธที่จะไม่แก้ไขกฎหมายหรือยกเลิกกฎหมายอาญานะคะที่ห้ามหรือจำกัดสิทธิการเข้าถึงการทำแท้งที่ปลอดภัยได้ So now I would like to ask you, after we have presented all the international obligations that Thailand has to respect and the credible scientific evidence that unsafe abortion puts women at 3 times more risk of maternal death, do you think that Thailand is respecting its international obligations, and do you think that unsafe abortion still should be legal, that abortion still should be criminalized in Thailand? เขาก็เลยมีครับคุณเอมิลี่ก็เลยมีคำถามชวนคิดค่ะว่าหลังจากที่ทราบแล้วว่าพันธกรณีระหว่างประเทศนะคะทุกๆด้านเลยที่ประเทศไทยมีผลผูกพันทางกฎหมายเนี่ยที่จะต้องมีการแก้ไขไม่ให้ผู้หญิงที่เป็นแม่เนี่ยต้องประสบอันตรายต่อร่างกายและชีวิตจากการเข้าถึงไม่สามารถเข้าถึงการทำหน้าที่ปลอดภัยได้รวมถึงหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่บอกว่าผู้หญิงที่เป็นแม่ถ้าไม่สามารถตัดสินใจที่จะเข้าถึงการทำหน้าที่ปลอดภัยได้มีอัตราเสี่ยงต่อการตายและต่อชีวิตและร่างกายสูงถึง3 เท่าเนี่ยค่ะประเทศไทยหรือรัฐบาลไทยเนี่ยเคารพสิทธิมนุษยชนตามกฎหมายระหว่างประเทศแล้วหรือยังเคารพหรือยังคะ Okay, so I just would like to quickly present solutions. So it's clear that Thailand is not respecting international standards, that Thailand is not respecting international obligations, that access to safe abortion is protected under international law, it's part of women's rights, and the access to right to health. Now, what is the solution? How can we implement these international obligations on the ground? So, in the CEDAW committee and special rapporteurs, when they make recommendations, they also tell us how to implement those international obligations on the ground. So, for example, the CEDAW committee has said that Thailand needs to strengthen the implementation of programs and policy aiming at providing effective access for women to contraceptive and healthcare information and services. So in 2016, we already know that there is a need to improve women access to healthcare and contraceptive. In 2011, the Special Rapporteur on the Right to Health said that states must take measures to ensure that legal and safe abortion services are available, accessible, and of good quality. And he also said that safe abortion will not immediately be available upon decriminalization, but countries also have to create conditions under the national law by which it would be provided. ค่ะก็คุณเมลี่ก็จะมีข้อสรุปให้ว่าแล้วทางออกของการแก้ไขปัญหาคืออะไรปกติแล้วเวลาที่ผู้เชี่ยวชาญพิเศษของการสภากาชาตินะคะให้ข้อเสนอแนะเนี่ยจะใช้กฎหมายระหว่างประเทศมาจับใช่ไหมคะเขาจะไม่ได้ให้ข้อเสนอแนะเขาจะไม่ได้แค่ระบุปัญหาเขาให้ข้อเสนอแนะเนี่ยตามมาด้วยข้อเสนอแนะสำคัญก็จะบอกเลยว่าจะต้องจัดให้มีการแก้ไขกฎหมายนะคะแล้วก็ทำให้เกิดสภาวะที่ทางสังคมกฎหมายวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยเอื้อให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถเข้าถึงการทำแท้งที่ปลอดภัยได้เช่นการให้องค์ความรู้การให้ผู้หญิงเข้าถึงเรื่องของการป้องกันการตั้งครรภ์พวกเรื่องของยาคุมกำเนิดหรือวิธีการต่างๆที่ทำให้ผู้หญิงป้องกันการตั้งครรภ์ได้และสามารถทำให้ผู้หญิงเนี่ยเข้าถึงการทำแท้งที่ปลอดภัยได้ในทุกๆกรณีนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง And so it's really important for the government to make available accessible clinics, to provide additional trainings to physicians and healthcare workers because they really need to have the capacity built to understand that women should have access to safe abortion,
and they have to ensure the minimum medicine and equipment available. เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลไทยจะต้องทำภายใต้ข้อเสนอแนะจากกฎหมายกลไกระหว่างประเทศในทุกๆด้านก็คือเรื่องสำคัญก็คือต้องมีจัดให้มีนโยบายค่ะแล้วบังคับเป็นกฎกระทรวงซึ่งเป็นกฎหมายระดับหนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาบุคลากรนะคะผู้ให้บริการไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลนะคะให้เข้าใจถึงวิธีการต่างๆที่จะทำให้ผู้หญิงสามารถเข้าถึงการทำแท้งที่ปลอดภัยได้นะคะโดยจัดทำให้เกิดเป็นระบบในระดับชาติค่ะSo that's it. I mean, the recommendations that we just explained also here in 4 points, and we will also provide you with a PowerPoint translated into Thai, so you can have access to all the international obligations made by Thailand and also the solutions on how to implement them on the ground. ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้อเสนอแนะอื่นๆที่สำคัญเช่นเรื่องของการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา301 302 และ 305 นะคะซึ่งเป็นภาระผูกพันไปแล้วทางกฎหมายระหว่างประเทศนะคะเราต้องผลักให้มีการแก้ไขแล้วก็เดี๋ยวคุณเมลี่จะมีการแปลสไลด์ทุกๆสไลด์นะคะแล้วก็ส่งให้เพื่อจะเป็นเอกสารที่ใช้ในการรณรงค์เชิงนโยบายของเครือข่ายต่อไปได้ค่ะก็ขอบคุณคุณเอมิลี่นะคะแล้วก็ขอบคุณคุณกุลด้วยที่ช่วยแปลนะคะคุณเอมิลี่จะขอสรุปนิดนึงนะคะจริงๆมาเล่าให้เราฟังถึงเครื่องมือนะคะเครื่องไม้เครื่องมือของที่เป็นเรื่องกติการะหว่างประเทศซึ่งจริงๆเนี่ยเราในฐานะคนทำงานเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่เราใช้ได้อยู่แล้วแต่ที่ผ่านมาเนี่ยพอเรื่องเป็นกติการะหว่างประเทศใช่ไหมคะก็จะเหมือนจะเป็นเรื่องของ UN กับรัฐบาลนะคะเขาก็รายงานกันไปคอมเมนต์กันกลับมาอะไรต่างๆเนี่ยบางทีพวกเราเนี่ยไม่ได้ไปตามในรายละเอียดว่ามีกรรมการกลไกต่างๆของสหประชาชาติเนี่ยมีความเห็นอะไรที่พวกเราน่าจะดึงมาใช้เป็นเครื่องมือได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่คุณเอมิลี่มารวบรวมให้เราฟังนะคะว่าเครื่องมือในระดับนานาชาติที่พวกเราใช้ได้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีความชัดเจนเนี่ยตรงนี้ค่ะถ้าเราปล่อยให้รัฐบาลเขาไปจัดการกันเองเนี่ยค่ะเขาก็จะอาจจะทำเท่าที่ทำได้นะคะแต่ว่าถ้าพวกเราเนี่ยในฐานะคนที่ห่วงใยประเด็นเหล่านี้หยิบเครื่องมือเหล่านั้นมาช่วยถ้าเป็นภาษาแบบให้มันตื่นเต้นหน่อยก็คือหยิบมาขยี้ประเด็นนะคะมาขยี้ประเด็นต่อนะคะแล้วก็สร้างแรงผลักดันจากภายในด้วยแทนที่จะเป็นเรื่องของการดีลกันระหว่างประเทศนะคะระหว่างรัฐต่อรัฐกับ UN เนี่ยนะคะมันก็จะเกิดประโยชน์นะคะในการทำงานของเราแล้วก็สิ่งที่คุณเอมิลี่พูดถึงนะคะบ่อยๆหลายครั้งในการนำเสนอก็คือว่าเรื่องหลักฐานเชิงข้อมูลเชิงประจักษ์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในการขับเคลื่อนงานใช่ไหมคะหลักฐานแน่ๆแล้วข้อหนึ่งที่มีเนี่ยก็คือเรื่องของมาตรการกลไกกติการะหว่างประเทศที่กฎหมายไทยคุณเอมิลี่พูดชัดว่ากฎหมายอาญาของไทยในเรื่องการทำแท้งเนี่ยยังผิดนะคะยังขัดต่อหลักกติการะหว่างประเทศต่างๆเท่าที่หยิบยกมาเนี่ยนะคะอันนี้พูดชัดเจนนะคะซึ่งบางทีเราในเมืองไทยเนี่ยเราอาจจะพูดได้ไม่ชัดเจนเราพูดไม่เต็มเสียงนักนะคะแต่ว่าวันนี้เราได้ฟังชัดๆนะคะว่ากฎหมายอาญาเรื่องการทำแท้งของประเทศไทยขัดต่อกติการะหว่างประเทศนะคะจำเป็นต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะคะอันที่สองก็เป็นเรื่องของอัตราการตายนะคะซึ่งฉันคุยกระซิบกับอาจารย์กฤษยาว่าเราน่าจะเปลี่ยนคำเราไม่น่าจะพูดว่าเป็นอัตราการตายของมารดาแต่เราพูดถึงอัตราการตายของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะคะตรงนี้น่าจะตรงประเด็นมากกว่านะคะซึ่งอัตราการตายของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยจากที่คุณเอมิลี่นำเสนอมาเนี่ยก็เป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งว่าของประเทศไทยเนี่ยนะคะสาเหตุอัตราการตายจากการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยมันสูงมากนะคะสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานของโลกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นหลักฐานเร่งด่วนที่เราต้องทำแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์กฤษยาก็กระซิบว่าในเรื่องของอัตราการตายในเมืองไทยเนี่ยค่ะก็ยังไม่ได้มีการศึกษากันมากนักนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ในช่วงเช้าเนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่เราจะมาพูดกันนะคะในเรื่องของทำให้หลักฐานตรงนี้มันมีความชัดเจนมากขึ้นว่าอัตราการตายของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ในประเทศไทยมันเป็นปัญหาแล้วมันเป็นเครื่องยืนยันว่ารัฐไทยเนี่ยจะต้องทำอะไรบางอย่างนะคะ